ล็อกครับนะฮะจะมีไอคอนแม่กุญแจล็อกนี่คือการล็อกครับแบบมีเสียงพอคนโดนรถปุ๊บมันจะแจ้งเตือน5 วิครับแจ้งเตือน5 วิแล้วตรงนี้ก็5 วิเหมือนกันแล้วไม่เงียบแต่ถ้าคนโดนต่อเนื่องในกรณีนี้คือต้องการจะต้องการขโมยปุ๊บมันจะแจ้งเตือน15 วิครับถ้ามันมีการแจ้งเตือน15 วิก็รบกวนดูนะครับแต่ว่าเรามีของที่ต่อไปฟังก์ชันถ้าต้องการจะทำกิจการการแบบนี้นะครับกด1 ทีนึงครับแล้วกด1 ทีครับ1คือการกดจะเป็นรูปไอคอนรูปลำโพงปิด5นี่คืออยู่บนล็อกเหมือนกันครับแต่ปิดเสียงปุ๊บพอคนโดนรถปุ๊บเห็นไหมฮะที่รถจะมีแค่ไฟกระพริบแต่จะมีเสียงมีสั่นที่รีโมทนะครับผมเสร็จเหมือนกันครับในกรณีโดนถ้าคนเขาจะจราจรตัวต่อเนื่องนะครับกระพริบ15 วิตัวนี้ก็จะร้องเตือน15 วินะครับผมก็มาดูรถว่ามีปัญหาแต่ไม่ต้องกลัวครับลูกค้าถามว่าถ้าอยู่ในกรณีอยู่ในโหมดปิดเสียงถ้ามีการช็อตไฟเลี้ยวแทนมีการต่อสายตรงนี้มันจะมีเสียงหรอเข้าข้อมูลแบบนี้ไปสิไม่ต้องกลัวครับถ้าในกรณีเราอยู่ในโหมดปิดเสียงนะครับถ้ามีการช็อตไฟเลี้ยวต่อสายตรงหรือแทงแกนปุ๊บมันจะตัดให้เป็นเสียงโดยอัตโนมัตินี่คือการแทงของเราเองนะครับนะฮะแทงนะครับปึ๊บจะตัดเป็นเสียงให้อัตโนมัติแล้วมันก็จะสตาร์ทรถไม่ได้คือยังไงก็สตาร์ทรถไม่ได้นะครับพูดง่ายๆถึงเราจะอยู่ในโหมดปิดเสียงหรือเปิดปิดถ้าเราได้ล็อกยังไงปลอดภัยแน่นอนยังไงเขาก็ไม่มีทางยืนแต่เขาจะเลี้ยวเราได้แน่นอนนะครับผมยังไงอยู่แน่นอนครับผมฟังก์ชันต่อไปครับในกรณีเราเข้าห้างนะครับสมมติล็อกเข้าห้างนะครับดึงแกวเข้าห้างเดินไปห้างออกมาหาออต้าไม่เจอนะครับเราใช้ตัวฟังก์ชันค้นหารถครับกด4 ครั้งครับกด4 ครั้งปุ๊บนะฮะรถจะร้องว่ารถอยู่ไหนแล้วไฟกระพริบด้วยพอรู้เสร็จเรากด1ครับกด1แล้วมันเงียบกด1เงียบแต่เรายังไม่กดล็อกเพราะเรายังเดินไม่ถึงรถถูกไหมครับพอเดินถึงรถแล้วเราก็กด2ครับเพื่อกดล็อกมันให้ไอคอนเป็นรูปกดล็อกก่อน1คือการล็อก2คือการกดล็อกทุกอย่างแล้วส่วน4 ครั้งคือการค้นหารถแล้วถ้าในกรณีตอนดึกๆเรามองไม่เห็นไอคอนพวกนี้เพราะว่ามันเป็นจอ LED นะฮะมันจะมืดเสร็จกด4 ทีเดียวครับมันจะเป็นไฟ LED ขึ้นมาให้5 วิให้มันดับแล้วมันก็จะดับไปนะครับผมต่อไปเป็นฟังก์ชันตัวนี้คือถ้าไม่จำเป็นที่เขาไม่ต้องใช้ก็ได้คือการเปิดไฟหน้ารถครับรบกวนด้านหน้ารถนิดนึงครับมันจะเป็นการเปิดไฟหน้ารถโดยที่ไม่ต้องคุมด้วยกุญแจนะครับนี่ฮะกด2 ครั้งครับเห็นไหม2 ครั้งไม่เปิดไฟหน้ารถเสร็จพอจะยกเลิกนะครับกด2ครับ2คือการยกเลิกทุกอย่างนะครับผมแต่ตัวนี้ถ้าไม่จำเป็นที่เขาไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเอาแค่ล็อกกดล็อกกันนั่นเองนะครับผมแล้วเราสามารถเปิดไฟหน้ารถได้ครับผมโอเคนะครับต่อไปจะเป็นฟังก์ชันพิเศษนะสำหรับร้านเมจิกไบค์นะครับจะบอกนะครับผมจะไม่บอกในคลิป